คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast พบกับ Digital Break Time Podcast ครับกับแบงค์ธนาคารเลิศสุดวิชัยครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของแนวทางการทำคอนเทนต์สุขภาพครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับแบรนด์นะพร้อมสร้างคนเข้าถึงได้ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคอนเทนต์จากทีมงานของเราเองครับคือน้องปุ้มนะครับพูดถึงเรื่องของคอนเทนต์สุขภาพเนาะเราต้องพูดกันตามตัวว่าคอนเทนต์สุขภาพมันก็มาแรงแล้วก็เป็นที่นิยมชื่นชอบมากของคนที่ทำธุรกิจคลินิกโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ครับเกี่ยวกับพวกสุขภาพอะไรพวกนี้เนาะจริงๆการที่ทำคอนเทนต์สุขภาพจริงๆก็ต้องมีสร้างความเชื่อมั่นก่อนเนาะเขาถึงจะตัดสินใจซื้อของเราใช้บริการของเราอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าสินค้ากลุ่มเนี้ยหรือบริการกลุ่มเนี้ยมันส่งผลต่อรูปลักษณ์แล้วก็สุขภาพของผู้ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลูกค้าจะซื้อต้องศึกษาทางด้านนี้ดีๆเลยพอสมควรเลยเนาะแต่ว่าการสร้างคอนเทนต์ทางด้านสายสุขภาพอะไรพวกนี้ครับมักจะมีข้อจำกัดหลายอย่างเนาะเช่นแบบว่าคำโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยใช้มากไม่ได้การันตีผลลัพธ์อะไรพวกนี้ครับมันจะมีกฎของมันอยู่ในระดับหนึ่งเลยเนาะจริงเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยการทำคอนเทนต์สุขภาพเนี่ยควรทำยังไงดีต้องรู้อะไรบ้างนะเรามาเลยครับข้อแรกนะครับคืออันนี้น่าจะเป็นพื้นฐานเลยก็คือไม่ใช้คำโฆษณาเกินจริงนะครับหนึ่งในข้อผิดพลาดที่พบบ่อยเนาะสำหรับคอนเทนต์แบบสายสุขภาพก็คือคำกล่าวอ้างที่เกินจริงโอเวอร์เคลมพูดง่ายๆหรือให้ข้อมูลให้แบบเกิดความเข้าใจผิดอะไรพวกนี้ครับเช่นแบบว่าการโฆษณาว่าผลิตภัณฑ์นี้ช่วยรักษาโรคได้ 100% รับประทานแล้วเห็นผลทันทีภายในกี่วันอะไรพวกนี้ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดของผู้บริโภคได้อย่างเงี้ยครับดังนั้นเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคอะไรพวกนี้ครับการทำโฆษณาหรือว่าสินค้าบริการในกลุ่มนี้จึงมีข้อห้ามเลยตามแต่ละประเภทอยู่ด้วยนะครับก็ควรศึกษาให้ดีก่อนทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้การทำโฆษณาในรูปแบบต่างๆเนาะแต่โดยปกติก็คือไม่ใช้คำโฆษณาเกินจริงเนาะต่อมาข้อที่2ก็คือข้อมูลที่นำเสนอนะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องมาจากแหล่งน่าเชื่อถือเนาะการทำคอนเทนต์ให้ข้อมูลใส่สุขภาพอะไรพวกนี้ครับควรตรวจสอบข้อมูลที่เขาเรียกอะไรถูกต้องแล้วก็น่าเชื่อถือใช้แหล่งที่มาน่าเชื่อถือโดยเช่นงานวิจัยจากสถาบันการแพทย์อะไรพวกนี้ครับหรือหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขหรือมีผู้เชี่ยวชาญอะไรพวกนี้คอยตรวจสอบเนื้อหาก่อนที่จะเผยแพร่อะไรก็จริงเลยพวกนี้ครับสามารถตรงนี้ได้เนาะหรือในณปัจจุบันเนี้ยหลายๆคนก็ทำให้ใช้ AI ในการค้นหาข้อมูลนำสรุปหรืออะไรเงี้ยปุ๊บเนี่ยบางทีก็เอางานวิจัยเอาแหล่งอ้างอิงอะไรมาอย่างเงี้ยเนาะพวกChatGPT ทำเรียกว่า deep research อะไรเงี้ยได้นะเราต้องไปเช็คก่อนว่าแหล่งที่มาอะไรพวกเนี้ยมันมาจากทางไหนอะไรอย่างเงี้ยที่มาของงานวิจัยนี้มาจากยังไงอะไรพวกเนี้ยครับต่อมาข้อที่3ก็คือหากมีแพทย์ในคอนเทนต์อะไรเงี้ยต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของแพทยสภาด้วยนะอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าหลายๆคนอัปเดตหรือยังว่าจริงๆนะครับการมีแพทย์มาให้ข้อมูลในคอนเทนต์แล้วก็แน่นอนว่ามันสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคอนเทนต์ได้เนาะทำให้แบรนด์มีภาพลักษณ์ที่ดีด้วยเนาะมีผู้เชี่ยวชาญจริงนะแต่ว่าเพื่อไม่ให้ใช้แพทย์เขาเรียกอะไรเพิ่มความน่าเชื่อถือในทางที่ผิดละกันแพทยสภาก็เลยออกกฎใหม่กฎล่าสุดเลยว่าห้ามแพทย์เนี่ยโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆเนี่ยชื่อแบรนด์ยังไม่ได้เลยนะยาอาหารเครื่องสำอางเครื่องมือแพทย์วัตถุอันตรายวัตถุเสพติดอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าเมื่อมีทำคอนเทนต์สุขภาพปุ๊บมีแพทย์ที่อยู่ในคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยคือยังให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยน่าใช้คำว่าความรู้เนี่ยได้อยู่แต่ว่าเขาจะมีกฎรายละเอียดยิบย่อยอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นต้องไปอ่านแล้วก็ศึกษากันให้ดีนะต่อมาข้อที่4ก็คือใช้ภาพประกอบที่ถูกต้องเนาะไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับภาพประกอบอะไรพวกเนี้ยคอนเทนต์สุขภาพต้องมีความถูกต้องไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือว่าเขาเรียกเป็นภาพจริงจากการใช้งานจริงเท่านั้นอะไรพวกเนี้ยไม่ใช่ภาพที่ตัดต่อทำให้ผู้บริโภคหลงเชื่อเช่นทำ before after ลดรอยจุดด่างดำภาพก่อนทั้งที่เป็นภาพเดียวกันทำ Photoshop ใช้ AI ทำให้ดูเนียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าเกลียดสำหรับเราภาพประกอบควรจะเป็นภาพประกอบจริงอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์อะไรพวกเนี้ยก็มันต้องระมัดระวังระดับหนึ่งเลยต่อมาข้อที่5นะครับก็ระบุข้อจำกัดแล้วก็คำเตือนในคอนเทนต์อย่างชัดเจนเนาะหากเป็นคอนเทนต์ที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพควรระบุข้อจำกัดแล้วก็คำเตือนไว้ด้วยเหมือนกันว่าผลลัพธ์บางทีอาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลอะไรพวกเนี้ยควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้งานอะไรพวกเนี้ยครับ
เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดเนาะแล้วก็ลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้อะไรพวกเนี้ยครับเรามาพูดถึงเรื่องของวิธีการเพิ่มการเข้าถึงคอนเทนต์สายสุขภาพอะไรพวกนี้ครับทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักได้เหมือนกันนะก็คือเราค่อนข้างแนะนำเนาะข้อแรกคือการใช้บล็อกกับ SEO พวกนี้ค่อนข้างแบบมีประโยชน์พอสมควรนะก็คือการสร้างสายคอนเทนต์สุขภาพที่ดีอะไรพวกนี้จะมีประโยชน์ต่อลูกค้าเนาะก็ต้องทำให้เข้าถึงง่ายด้วยหลายคนพอมีเขาเรียกอะไรปัญหาทางด้านสุขภาพการค้นหานี่ก็เป็นอันดับหนึ่งเนาะซึ่งถ้าเราปฏิบัติตามเขาเรียกอะไรตามคอนเทนต์ที่ดีแล้วอะไรพวกเนี้ยให้ความรู้ที่ถูกต้องอะไรพวกเนี้ยการใช้บล็อกควบคู่กับการทำ SEO นะ Search Engine Optimization อะไรพวกเนี้ยจะช่วยทำให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยติดอันดับบน Google หรือแม้กระทั่งใครใช้อยู่บน YouTube อะไรพวกเนี้ยก็ทำให้มีผู้เข้าชมมากขึ้นได้นะครับเมื่อเสิร์ชทำค้นหาที่เกี่ยวข้องเนาะต่อมาข้อที่2คือใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook IG แม้กระทั่ง TikTok เองอะไรพวกเนี้ยครับที่มีคนใช้งานจำนวนมากๆนะครับก็ช่วยเพิ่มการเข้าถึงได้ดีเช่นกันเนาะหากใช้เทคนิคอะไรพวกนี้ก็คือเทคนิคจริงๆพูดจริงๆเทคนิคเหล่านี้เป็นเทคนิคทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่นี่แหละก็คือการใช้โพสต์สม่ำเสมอเนื้อหาที่เป็นประโยชน์เนาะก็มีแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยตรงอะไรแต่ไม่ต้องเยอะมากนะครับนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอบกลับสร้าง engagement สร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ติดตามนะครับเพราะว่าบางทีการที่คนที่มาถามตอบเรื่องคอนเทนต์สุขภาพพวกนี้เขาอยากได้คำแนะนำซึ่งบางทีเราพูดตรงๆว่าเราคนตอบแอดมินอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่หมอเราเข้าใจนะต้องแบบให้ไปปรึกษาหมออะไรเงี้ยแต่ว่าขอให้มีการ engagement อะไรพวกนี้ระดับหนึ่งละกันต่อมาข้อที่3ก็คือนำเสนอคอนเทนต์ที่ย่อยง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็น่าสนใจระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ปัญหาสุขภาพอะไรพวกนี้ครับเราเข้าใจนะบางทีการใช้ศัพท์ที่เป็นศัพท์เฉพาะอะไรพวกเนี้ยมันก็มันเขาเรียกอะไรมันเป็นศัพท์ของวงการนั้นๆน่ะใช้ศัพท์วงการนั้นๆน่ะแต่ว่าพอจะพูดถึงให้เข้าถึงคนกลุ่มคนจำนวนมากๆที่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้โดยตรงการใช้ภาพอินโฟกราฟิกหรือวิดีโอเนี่ยทำให้เนื้อหาดูน่าสนใจแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นเนาะแล้วก็มี storytelling การเล่าเรื่องประสบการณ์จริงอะไรเงี้ยคนที่ดูแลสุขภาพสำเร็จใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายไม่ใช้ศัพท์ทางการแพทย์ที่ดูเยอะเกินไปหรือซับซ้อนเกินไปทำให้บางทีคนเราเบื่อแล้วก็กดข้ามได้นะต่อมาข้อที่4ก็คือข้อสุดท้ายตรงนี้นะครับก็คือมีรีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะครับผู้ใช้งานทั้งสินค้าและบริการจริงเลยครับผู้บริโภคส่วนใหญ่แน่นอนว่ามักจะเชื่อคำพูดของผู้บริโภคด้วยกันเองอันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริงดังนั้นพยายามแบบว่าให้อะไรใช้เทคนิคเพื่อให้ลูกค้าช่วยรีวิวผลลัพธ์ให้เช่นการให้ส่วนลดบ้างอะไรอย่างเงี้ยการจ้างอินฟลูเอนเซอร์ระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าจ้างอินฟลูเอนเซอร์ก็คือต้องอยู่ในพื้นฐานที่ไม่โอเวอร์เคลมนะถึงแม้ว่าเขามาใช้บริการจริงและให้เขามาพูดว่าใช้บริการจริงแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าแล้วก็แบรนด์ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็คอยในขณะเดียวกันถ้ามีรีวิวที่ไม่ดีอะไรพวกนี้ครับไม่ได้แปลว่าให้ลบรีวิวไม่ดีให้เช็คก่อนว่าเฮ้ยแก้ปัญหาให้ลูกค้าที่รีวิวเราไม่ดีให้ตรงจุดว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาเงินให้ลูกค้าได้แล้วก็ตอบกลับดีๆอะไรพวกนี้ครับทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยดูน่าเชื่อถือนะตรงนี้สุดท้ายนี้นะครับการทำสายคอนเทนต์สุขภาพเนี่ยต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเนาะเป็นคอนเทนต์ที่ต้องทำในระยะยาวยึดหลักความถูกต้องซื่อสัตย์เนาะตรงนี้นะครับและให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคเป็นหลักเนาะตรงนี้นะครับแล้วก็จะช่วยให้ผู้บริโภคไว้วางใจแล้วก็กลับมาซื้อสินค้าบริการของเรานะครับโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้กันครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Digital Break Time Podcast ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ